โจทย์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะคะวันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องของการส่งมอบงบประมาณหรือว่าความช่วยเหลือให้กับยูเครนแต่อีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการส่งมอบความช่วยเหลือการสนับสนุนให้กับทางการอิสราเอลในเรื่องของการปฏิบัติการระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะแต่ว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญสำหรับการสู้ศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเพราะว่ามีจดหมายของกลุ่มคนที่เขาสนับสนุนโจไบเดนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ทั้งเป็นผู้บริจาคแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวเนี่ยเขามีการร่างจดหมายนะแล้วก็ส่งให้กับทางด้านของโจไบเดนเป็นจดหมายของชาวยิวนะคะที่เขาสนับสนุนโจไบเดนประเด็นแรกเนี่ยในจดหมายเนี่ยระบุแบบนี้ว่าโอกาสที่โดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดว่าเขาได้รับชัยชนะเพิ่มขึ้นมากขึ้นคำถามก็คือว่าวันนี้เขาต้องการที่จะหนุนโจไบเดนแต่โจไบเดนหรือว่าพรรคเดโมแครตมีแนวทางค่านิยมแบบเดียวกับพวกเขาหรือไม่วันนี้อิสราเอลมีสิทธิ์ในการปกป้องตนเองจากกลุ่มฮามาสแต่ขณะเดียวกันอิสราเอลเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวางระเบิดตามอำเภอใจหรือว่าทำลายโครงสร้างพลเรือนทั้งหมดในฉนวนกาซาและความช่วยเหลือจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโจไบเดนที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าให้การช่วยเหลือไปแบบไม่มีเงื่อนไขหรือแม้กระทั่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการปฏิบัติการของอิสราเอลนั้นจะเป็นอย่างไรแรงกดดันของโจไบเดนที่มีต่ออิสราเอลในการลดการต่อสู้หรือว่าการโจมตีไปที่ฉนวนกาซาก็ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลวันนี้จดหมายที่ส่งให้กับทางด้านของโจไบเดนเนี่ยบอกว่าวันนี้ต้องการที่จะให้ฝ่ายบริหารของไบเดนเปลี่ยนแนวทางจำเป็นต้องมีการวางเงื่อนไขติดตามความช่วยเหลือทางการทหารการเงินหรือว่าทางการทูตเพิ่มเติมส่วนเรื่องของการไปช่วยเหลือการวางระเบิดหรือถอนตามอำเภอใจนั้นต้องหยุดลงได้แล้วค่ะทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของแคนาดานะครับซึ่งแคนาดาเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นเนี่ยครับแคนาดาจะยุติการมอบการสนับสนุนด้านอาวุธให้กับอิสราเอลเนื่องจากว่าสถานการณ์ในฉนวนกาซาเลวร้ายเนี่ยจนอยู่ในระดับที่บอกว่ารัฐบาลของแคนาดานั้นรับไม่ได้อีกต่อไปนะครับตามรายงานนั้นบอกว่าแคนาดาลดระดับการมอบการช่วยเหลือด้านอาวุธให้แก่อิสราเอลนับตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาปะทุขึ้นเมื่อ7 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ยังคงให้การช่วยเหลือด้านอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องกับการทหารเช่นวิทยุสื่อสารในขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นเนี่ยครับได้มีการตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของเมลานีโจลีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของแคนาดาลงในฉบับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมว่ารัฐบาลแคนาดานั้นเนี่ยจะยุติการมอบการช่วยเหลือโดยเฉพาะการสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่อิสราเอลทางด้านอิสราเอลแคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลนั้นเนี่ยประณามการตัดสินใจดังกล่าวของรัฐบาลแคนาดาบอกว่านี่เป็นการบั่นทอนสิทธิอันชอบธรรมในการปกป้องตนเองของอิสราเอลที่มีต่อกลุ่มฮามาสและก็บอกว่าประวัติศาสตร์นั้นจะรึกการตัดสินใจของแคนาดาเอาไว้ให้โลกนั้นได้จดจำครับคุณผู้ชมนะคะไปติดตามความคืบหน้านะคะทางด้านของกลุ่มออกัสกันบ้างนะคะซึ่งเป็นการก่อตั้งทางด้านของสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแล้วก็ออสเตรเลียแต่ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะดูเหมือนว่าทางกลุ่มนั้นต้องการที่จะเพิ่มพันธมิตรมากขึ้นอย่างเช่นมีการพูดถึงไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรือว่าญี่ปุ่นรวมไปถึงอินเดียนิวซีแลนด์เกาหลีใต้นะคะที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นสมาชิกเพิ่มมากขึ้นด้วยขณะเดียวกันค่ะด้านดรแมเรียนแมสเมอร์สนักวิจัยอาวุโสในโครงการความมั่นคงระหว่างประเทศของชาเทปแฮมในสหราชอาณาจักรบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากที่จะมีการขยายหลักที่2ให้กับกลุ่มออคัสเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยวันนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีการมุ่งมั่นในการพัฒนาทั้งเทคโนโลยีรวมไปถึงระบบ AI โดรนใต้ทะเลขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงถ้าเกิดว่าได้ทั้งแคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่นมาย้อนกลับไปนะคะกลุ่มออคัสเองเนี่ยตั้งขึ้นในช่วงปี 2021ภายใต้ข้อตกลง2หลักด้วยกันคือหลักแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรให้คำมั่นจะช่วยออสเตรเลียในการจัดหาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์หลักที่2ก็คือข้อตกลงในการที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีที่มันกว้างขึ้นจากสมาชิกใหม่ที่จะมาเข้าร่วมพันธมิตรซึ่งจากการรายงานข่าวของแหล่งข่าวของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่ากำลังเร่งรัดให้แคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่นมาเป็นสมาชิกให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก่อนหน้านี้ทางการจีนเองเนี่ยเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ออกมาประณามว่านี่มันคือการสร้างนาโต้ในเวอร์ชันเอเชียแปซิฟิกด้วยค่ะครับคือดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยากจะได้พันธมิตรเพิ่มแต่ออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ญี่ปุ่นในช่วงเวลานี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออยากได้เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้จบก่อนที่จะเอาชาติอื่นเนี่ยเข้ามาเป็นพันธมิตรเพราะเขาบอกว่าถ้าเอาชาติอื่นเข้ามาเป็นพันธมิตรในเวลานี้เนี่ยโครงการเรือดำน้ำของเขาเนี่ยมันจะล่าช้าออกไปดังนั้นเนี่ยก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะสามารถเนี่ยที่จะดึงพันธมิตรเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมในกลุ่มออคัสได้หรือไม่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ากลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นมานั้นเพื่อที่จะต่อต้าน
จีนที่แผ่ขยายอิทธิพลในพื้นที่ของอินโดแปซิฟิกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนอกจากที่พยายามที่จะต่อต้านจีนในการแผ่ขยายอิทธิพลทางด้านความมั่นคงแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของด้านอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเรื่องของไมโครชิปนะครับหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นพยายามกีดกันไม่ให้จีนนั้นเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องนี้ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังพิจารณาขึ้นบัญชีดำบริษัทเซมิคอนดักเตอร์จีนหลายแห่งที่เชื่อมโยงกับบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับโดยบอกว่าหัวเว่ยนั้นมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญเมื่อปีที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวดังกล่าวถือเป็นการยกระดับความเข้มข้นในการจำกัดและก็ลดทอนความพยายามด้าน AI และเซมิคอนดักเตอร์ของจีนโดยการเพิ่มแรงกดดันต่อหัวเว่ยแม้ว่าจะเผชิญมาตรการคว่ำบาตรต่างๆแต่กลับสามารถผลิตชิปสมาร์ทโฟนได้อย่างเหนือความคาดหมายของสหรัฐอเมริกาผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าบริษัทจีนที่อาจได้รับผลกระทบคือบริษัทสมาคมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือว่า SIA ซึ่งระบุไว้ในรายงานก่อนหน้านี้ว่าเป็นโรงงานผลิตชิปที่หัวเว่ยเข้าซื้อและกำลังสร้างขึ้นอย่างไรก็ตามรัฐบาลสหรัฐนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายโดยบริษัทผู้ผลิตชิปที่อาจถูกขึ้นบัญชีดำได้แก่ชิงเต่าซื่อเอินนะครับแล้วก็ซูเวชัวเซินเจิ้นเผินซุนเทคโนโลยีนอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐนั้นกำลังชั่งใจว่าจะคว่ำบาตรบริษัทฉางชินเมมโมรี่เทคโนโลยีจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำชั้นนำของจีนอีกด้วยผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากบริษัทที่ผลิตชิปโดยตรงแล้วสหรัฐอเมริกานั้นอาจคว่ำบาตรบริษัทเซินเจิ้นเพิงฉินไฮเทคด้วยนะครับซึ่งรวมถึงบริษัทซีแคเรียซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์โดยกังวลว่าทั้งสองบริษัทนั้นกำลังช่วยให้หัวเว่ยได้รับอุปกรณ์ที่ถูกจำกัดไม่ให้เข้าถึงนะครับรัฐบาลสหรัฐกำลังกดดันชาติพันธมิตรซึ่งรวมถึงเนเธอร์แลนด์เยอรมนีเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นให้เพิ่มข้อจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ของจีนโดยหัวเว่ยเนี่ยครับเป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นหัวใจสำคัญในมาตรการการคว่ำบาตรนี้เช่นเดียวกับเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลจีนในการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีของตะวันตกผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่ายังไม่ชัดเจนว่ากระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐซึ่งดูแลบัญชีดำมีหลักฐานเพิ่มเติมหรือว่าเชื่อมโยงกับบริษัทเหล่านี้อย่างไรที่เชื่อมกับหัวเว่ยนะครับสหรัฐนั้นมีอำนาจในการคว่ำบาตรธุรกิจที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นภัยความมั่นคงของชาติในอนาคตและเจ้าหน้าที่สหรัฐไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าบริษัทนั้นเคยทำกิจกรรมที่เป็นอันตรายหรือว่าผิดกฎหมายในอดีตด้วยหรือไม่ด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนแสดงจุดยืนคัดค้านอย่างเต็มที่ต่อการกระทำของสหรัฐที่ขัดขวางระเบียบของตลาดและทำอันตรายต่อธุรกิจจีนอย่างไรก็ตามทางกระทรวงนั้นยังไม่ได้แสดงความเห็นโดยตรงต่อความเคลื่อนไหวครั้งนี้ของสหรัฐอเมริกาครับยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะทางด้านของสำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐหรือว่า FBI เนี่ยมีการแถลงการว่ามีสมาชิกครอบครัวหนึ่งที่เขาสูญเสียคุณพ่อไปเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าลูกๆเนี่ยก็เข้าไปตรวจค้นในบ้านนะแล้วก็ไปดูว่าข้าวของส่วนตัวของคุณพ่อเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างปรากฏว่าไปพบว่ามันมีงานศิลปะแล้วก็วัตถุโบราณจากญี่ปุ่นจำนวนกว่า20ชิ้นแล้วลูกๆเนี่ยก็เลยเกรงว่าสิ่งที่คุณพ่อได้มาเนี่ยมันอาจจะได้มาไม่ถูกต้องก็เลยไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลศิลปะที่ถูกขโมยของ FBI ปรากฏว่าชิ้นงานบางอย่างของบางอย่างที่ตรวจพบนั้นเนี่ยนะคะถูกขึ้นบัญชีในฐานข้อมูล FBI เมื่อ20ปีก่อนทางครอบครัวก็เลยได้รีบติดต่อไปยัง FBI เพื่อให้ทำเรื่องเนี่ยแล้วก็ส่งกลับไปที่ญี่ปุ่นในบรรดางานศิลปะ22ชนิดนะมีทั้งม้วนภาพวาด6ชิ้นจากศตวรรษที่18แล้วก็19มีแผนที่เกาะโอกินาวาที่วาดด้วยมือมีงานเซรามิกแล้วก็เครื่องกระเบื้องนะคะอย่างเช่นจานชาหม้อน้ำชารวมไปถึงภาพวาดจากการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมองว่าอันนี้เป็นภาพวาดราชวงศ์ซึ่งมีตัวอักษรพิมพ์ดีดที่พบอยู่เป็นงานศิลปะที่ยืนยันว่าของชิ้นนี้ของทั้งหมดนี้ถูกขโมยมาในช่วงการปฏิบัติการท้ายๆของสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็เป็นบันทึกสำคัญของอาณาจักรริวกิวอาณาจักรโบราณแห่งเกาะโอกินาวาด้วยนะคะแต่คำถามก็คือว่าทำไมสมบัติล้ำค่าทั้งหมดถึงมาอยู่ในครอบครัวของผู้ชายคนนี้เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่2จริงแต่ไม่เคยถูกส่งไปรบในบริเวณแปซิฟิกเลยก็คือไม่เคยไปรบที่ญี่ปุ่นไม่เคยไปรบในอินโดแปซิฟิกนะแต่ว่ามีสมบัติล้ำค่าเนี่ยฮะที่ถูกขโมยมาจากญี่ปุ่นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงนะครับแต่ว่าลูกหลานเนี่ยไปเจอก็เลยเอาไปให้ตรวจสอบตอนนี้ก็ต้องส่งคืนให้กับ FBI นะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ